ท่านไม่ต้องให้อะไรข้าระหว่างเราสิ้นสุดกันแล้ววาสนาระหว่างเราก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้าที่เคยชมชอบท่านตัวมหาเทพมีแต่กลิ่นหญ้าแถมยังดูซูบลงไปมากสีหน้าก็มีร่องรอยซีดเซียวเพราะป่วยไข้เขาป่วยเล็กน้อยประโยคที่ว่าสบายดีไหมตอนนี้คงไม่เหมาะที่จะใช้ดื่มชาไหมความจริงท่านไม่ต้องตามหาข้าอย่างเอกเริกเช่นนี้ข้าแค่ลงไปฝึกตนที่โลกมนุษย์เท่านั้นต้องมีสักวันที่เราจะได้พบกันอีกครั้งในแดนเซียนปิดผนึกสามนีความจริงไม่จำเป็นเลยถ้าไม่ทำเช่นนี้เจ้าจะปรากฏตัวเหรอข้าก็แค่อยากพบเจ้าอีกครั้งเท่านั้นเสียไปข้าอยู่บนโลกมนุษย์เรียนรู้คำพูดมาประโยคนึงชายฟองชุ่มชื้นแก่กันมิสู้ลืมกันในสายชนประโยคนี้กล่าวได้ถูกต้องยิ่งผ่านมาหลายปีแล้วท่านกับนางสบายดีไหมใครกันท่านยังคงไม่เปลี่ยนถึงตอนนี้ยังแยกแยะไม่ได้ว่าที่แท้แล้วตัวเองต้องการอะไรถึงข้าจะไม่ได้ชอบนางมากแต่เมื่อท่านเลือกที่จะอยู่กับนางที่เผ่ามารข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดช่วงเวลาที่ยากที่สุดก็ผ่านมาได้แล้วข้าสบายดีหวังว่าท่านก็เช่นกันตอนนั้นข้ากลับไปไม่ทันเป็นความผิดของข้าข้าให้จีเหิงกลับไปอยู่เผ่าของนางหมดสิ้นเมตตาคุณธรรมต่อนางเป็นเพราะข้าจากไปใช่ไหมท่านจึงรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับนางแล้วข้าสำคัญกว่าความจริงข้าไม่ได้ไปเพราะความแง่งอนท่านไม่ต้องทำเช่นนี้หรอกไม่มีใครสำคัญกว่าเจ้าไม่มีใครสำคัญไปกว่าเจ้าเสียวไปตอนนั้นข้ารอท่านอยู่นานมากท่านกลับมาร่วมงานเลี้ยงแต่งงานไม่ทันข้าคิดว่าเกิดเรื่องกับท่านข้ากังวลมากแต่ท่านพ่อข้าบอกว่าท่านกับไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรเขาก็เชื่อไปสมอนข้าเฝ้ารอให้ท่านกลับมาอธิบายกับข้าโดยตลอดขอเพียงท่านพูดข้าก็พร้อมจะเชื่อหากตอนนั้นท่านกลับมาทันพูดกับข้าว่าไม่มีใครสำคัญไปกว่าเจ้าข้าต้องเชื่อแน่แต่วันนี้เสี่ยวไปตอนอยู่ชิงชิวข้าครุ่นคิดอยู่ตลอด
คำพูดเหล่านั้นที่ท่านเคยพูดกับข้าที่แท้เป็นคำจริงหรือว่าคำเท็จภายหลังข้าจึงเข้าใจชอบใครสักคนทุกคำที่พูดย่อมเป็นคำจริงพอไม่ชอบแล้วคำจริงก็กลายเป็นคำเท็จความจริงมันไม่จำเป็นต้องยึดติดเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไม่ปล่อยวางยังไงแล้วเมื่อก่อนท่านก็เคยชอบข้าอย่างจริงใจเรื่องของวาสนาไม่ใช่สิ่งที่ข้าสามารถดึงดันไขว่คว้าได้ข้าเป็นราชินีแห่งชิงชิวจมปลักอยู่ในเรื่องรักๆใคร่ๆมานานเกินไปแล้วดูจากวันนี้พวกเราต่างฝ่ายต่างก็อยู่อย่างมีความสุขดียิ่งมหาเทพเราจบกันแค่นี้เถอะข้าอยู่อย่างไม่มีความสุขทางชิงชิวอาศัยเรื่องฐานะของท่านกับข้ามาก่อกวนท่านเหรอความจริงท่านไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องชื่อเสียงของข้าหรอกถ้ายังไงเราไปหาเจ้าแม่หนีวาเลิกลากันด้วยดีข้าไม่มีทางเลิกกับเจ้าเสียไปจบจนข้าตายเจ้าก็ยังเป็นภรรยาของข้าวันนี้ท่านวันนี้ข้าดูน่ากลัวใช่หรือไม่เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะที่ทะเลมรกตแห่งช้างหลิงศาลาที่เจ้าอยากได้ก็สร้างเสร็จแล้วไม้ผลก็ปลูกเสร็จแล้วนกพูดในภูเขาเซียนทุกสิ้นเดือนข้าให้พวกมันมาเต้นรำกันที่ท่านชมทิวทัศน์ต่อไปเจ้าอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ไปได้ตอนนี้ค่ะต่อไปดื่มน้ำเย็นให้น้อยลงหน่อยนะกลางดึกอย่าเที่ยวแต่ผ้าห่มยายท่านจึงพูดเรื่องเหล่านี้กับข้าไปเถอะนี่คืออะไรท่านต้องการล้างสิ้นสัมพันธ์ระหว่างเราเหรอของที่ท่านให้ข้าไม่ต้องการท่านไม่ต้องให้อะไรข้าระหว่างเราสิ้นสุดกันแล้ววาสนาระหว่างเราก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้าที่เคยชมชอบท่านวาสนาระหว่างเราก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่เป็นข้าที่เคยชมชอบท่าน轻叩城门，我曾傻傻的在等，而那贪执的情分，终于困在身。若
生是为了再相